1441จะเป็นสัญญาณเฉพาะทางที่ส่งตรงถึงคุณเลขนี้กำลังบอกคุณว่าชีวิตกำลังถูกปรับใหม่เพื่อให้ดีกว่าเดิมในระยะยาวเลข1คือการเริ่มต้นเลข4คือความมั่นคงและพลังแห่งเทวดาผู้ปกป้องพอเรียงกลับไปกลับมาแบบ1441นั่นก็คือกระจกพลังงานที่สะท้อนกลับมาบอกว่าสิ่งที่คุณคิดคือสิ่งที่คุณดึงดูดมันเหมือนตอนเราจัดระเบียบห้องใหม่เราคิดแค่จะจัดให้มันสะอาดแต่พอจัดเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าพลังงานในห้องมันเปลี่ยนไปด้วยจริงๆเลข1441ก็คือแบบนั้นเลยค่ะมันคือช่วงที่ชีวิตของคุณกำลังรีเซ็ตเพื่อเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาถ้าคุณกล้าคิดดีกล้าตั้งใจใหม่ชีวิตก็จะดีขึ้นแบบที่ไม่น่าเชื่อเลยค่ะถ้าตอนนี้คุณยังลังเลไม่แน่ใจว่าจะเดินหน้าต่อยังไง1441ก็คือมาย้ำว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่อีกครั้งเพราะคุณไม่ได้เดินทางลำพังเทวดาจะเดินเคียงข้างไปกับคุณ